เ
ที่ดีสุดนั้นโอ้เด็กโอ้เด็กอันนี้คาเครื่องของโต๊ะนั้นใช่ป่ะพี่ไม่เกี่ยวก็คาเครื่องคือจ่ายแล้ว
Ah non, l'autre jour. Zaraz wyjdzie.ได้ทำตู้ตอนนี้ได้ทำตู้ Ехать на остров, нет? Вон сарафанчики.จะยุ่งไหมเนี่ย